ในสมัยพุทธกาลณ วัดเชตวันมหาวิหารมีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีทักษะรอบด้านในการตัดเย็บผ้าจีวรจึงเป็นที่รู้จักกันในนามว่าจีวรวัฏกะผู้เชี่ยวชาญในการทำจีวรให้งดงามเป็นที่รู้กันดีว่าท่านสามารถนำเศษผ้าเก่าๆมาปะชุนย้อมสีจนเป็นจีวรใหม่ที่มีเนื้อนุ่มสีสวยงามจนน่าทึ่งเหล่าภิกษุสงฆ์เห็นความปราณีตในผ้าจีวรของพระจีวรวัฏกะจึงขอให้ท่านช่วยตัดเย็บจีวรให้ใหม่จากผืนผ้าที่ได้รับถวายแต่พระจีวรวัฏกะแกล้งบอกพวกเขาว่าตนเองไม่ค่อยมีเวลาแต่หากรูปใดต้องการผ้าจีวรใหม่ก็สามารถเอาผ้าผืนใหม่ที่ยังไม่ได้ตัดเย็บมาแลกกับจีวรที่เขาใส่อยู่ได้เหล่าภิกษุไม่เอะใจอะไรว่าผ้าจีวรที่พระจีวรวัฏกะสวมใส่อยู่นั้นทำมาจากเศษผ้าเก่าๆเหล่าภิกษุเห็นว่าเป็นของดีจึงยิ่งกว่าดีใจที่จะได้มาและมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับสิ่งนี้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อนำผ้าจีวรที่ได้ไปซักสีก็กลับซีดจางลงเผยให้เห็นรอยต่อและรอยตะเข็บของผ้าเก่าที่นำมาปะชุนเหล่าภิกษุสงฆ์จึงรู้สึกเสียใจกับการแลกเปลี่ยนนี้พระจีวรวัฏกะเริ่มที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังคงมีพระใหม่และพระรูปอื่นๆที่เดินทางผ่านไปมาตกหลุมและถูกหลอกอยู่บ่อยๆที่วัดแห่งหนึ่งก็มีพระเย็บทำผ้าจีวรแบบเดียวกับพระจีวรวัฏกะนี้และยังเป็นที่รู้จักในเรื่องการโกงพระรูปอื่นๆด้วยเช่นกันเหล่าเพื่อนภิกษุต่างล้อเขาว่านี่ท่านเราได้ยินมาว่ามีพระอีกองค์ที่วัดเชตวันโน้นเขาเก่งในการต้มตุ๋นเรื่องผ้าจีวรแน่ภิกษุผู้เย็บผ้าจีวรจึงคิดขึ้นว่าเราสงสัยจริงๆเลยเราจะหลอกพระเมืองนั้นได้ไหมภิกษุผู้ทำจีวรนี้ได้นำผ้าขี้ริ้วมาทำใหม่จนดูเป็นผ้าจีวรอย่างดีสวยงามแล้วท่านก็เดินทางไปวัดพระเชตวันมหาวิหารพระช่างทำจีวรรูปนี้จงใจเดินผ่านพระจีวรวัฏกะเมื่อพระจีวรวัฏกะสังเกตเห็นจีวรที่สวยงามของพระช่างทำจีวรและเห็นว่าเขาเป็นเพียงผู้มาเยือนพระจีวรวัฏกะก็เกิดความโลภอยากได้จีวรของเขาทันทีเขาเห็นพระช่างทำจีวรเป็นเหยื่อรายต่อไปของเขาโดยไม่รู้ตัวพระจีวรวัฏกะพูดขึ้นว่าสหายท่านเป็นผู้ตัดเย็บผ้าจีวรที่ท่านสวมใส่อยู่นี่หรือพระช่างทำจีวรตอบว่าใช่เราทำเองพระจีวรวัฏกะถามว่าเราชอบจีวรของท่านมากจะขอแลกกับผ้าเนื้อดีที่ข้าพเจ้ามีกับผ้าจีวรของท่านได้หรือไม่เรามั่นใจว่าท่านสามารถทำจีวรใหม่จากผ้านี้ได้ง่ายๆพระช่างทำจีวรเก็บความดีใจไว้แล้วตอบไปว่าด้วยความยินดีขอรับผมยินดีแลกจีวรอันธรรมดาผืนนี้กับผ้าผืนใหม่ของท่านพระจีวรวัฏกะกลับไปที่กุฏิมองหาผ้าที่จะนำไปแลกแต่ผ้าที่เขามีอยู่กลับมีแต่ผ้าอย่างดีที่เขาตั้งใจจะนำไปตัดเย็บใหม่ให้ตัวเองเอาเถอะยังไงก็คุ้มเพราะเราจะได้จีวรที่ตัดเย็บเรียบร้อยแล้วและแถมเป็นผ้าที่ทำจากผ้าคุณภาพดีสิ่งที่เราเสียไปก็แค่ผ้าเนื้อดีผืนหนึ่งเท่านั้นคุ้มอยู่เมื่อพระจีวรวัฏกะกลับมา
เขาให้ผ้าเนื้อดีกับพระช่างทำจีวรไป ในทางกลับกัน พระช่างทำจีวรก็มอบจีวรของตนให้ จากนั้นแต่ละรูปก็เดินจากไป ในใจต่างคิดว่าเราเอาเปรียบอีกฝ่ายสำเร็จแล้ว แต่เมื่อพระจีวรวัฏกะกลับไปที่กุฏิก็ซักจีวรใหม่นั้นด้วยน้ำอุ่น เมื่อสีย้อมผ้าจางหายไปเขาจึงเห็นขึ้นชัดเจนว่าจีวรนี้ทำมาจากเศษผ้าขี้ริ้วเขารู้สึกอับอายมากแล้วข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งวัดว่านักต้มตุ๋นได้ถูกต้มตุ๋นซะเองในหอประชุมสงฆ์เหล่าภิกษุต่างคุยกันถึงข่าวนี้และเมื่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินท่านตรัสว่าภิกษุนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระจีวรวัฏกะผู้มีเล่ห์เหลี่ยมได้ถูกหลอกพระจีวรวัฏกะได้เคยทำพฤติกรรมเช่นนี้มาแล้วแล้วก็จบลงด้วยการถูกหลอกเช่นนี้พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาตินานมาแล้วเมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เกิดเป็นรุกขเทวดาในต้นไม้ริมบึงบัวทุกๆหน้าร้อนสระแห่งหนึ่งซึ่งมีปลาอาศัยอยู่จำนวนมากจะเหือดแห้งลงไปเรื่อยๆนกกระเหรี่ยงเจ้าเล่ห์มองเห็นปลาก็คิดได้ว่าต้องมีวิธีที่เราจะหลอกกินปลาทั้งหมดนี้ได้สิเมื่อปลาเห็นนกกระเหรี่ยงพวกมันก็รู้ว่านกนี้เป็นนักล่าพวกมันระวังตัวในทันทีพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะหลีกเลี่ยงนกนี้ปลาถามว่าท่านนกกระเหรี่ยงทำไมจึงมาอยู่ที่นี่นกกระเหรี่ยงตอบว่าเราเห็นน้ำแห้งลงเรื่อยๆแล้วอากาศก็ร้อนมากขึ้นทุกทีเรารู้นะใกล้ๆนี้มีบึงน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำและอาหารหากท่านต้องการเราสามารถพาท่านไปที่นั่นครั้งละตัวได้นะปลาตอบในทันทีว่าท่านนกกระเหรี่ยงพวกเราเชื่อว่าท่านต้องการจะกินพวกเราซะมากกว่านกกระเหรี่ยงพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นเราจะพาปลาตัวหนึ่งไปดูบ่อน้ำนั่นแล้วพากลับมาวิธีนี้จะทำให้พวกท่านรู้ว่าท่านไว้ใจเราได้ดังนั้นเหล่าปลาจึงเลือกปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดในหมู่พวกมันแล้วส่งเขาออกไปกับนกกระเหรี่ยงเมื่อไปถึงสระบัวขนาดใหญ่นกกระเหรี่ยงก็ปล่อยปลาลงไปเพื่อสำรวจความใหญ่โตของสระจากนั้นนกกระเหรี่ยงก็เอาปลาใส่เข้าปากแล้วพากลับไปหาพวกพ้องเจ้าปลาตัวนั้นเล่าให้หมู่ปลาฟังด้วยกันถึงสระบัวขนาดใหญ่ที่ได้ไปเห็นและนกกระเหรี่ยงก็ได้พาเขาไปและกลับมาอย่างปลอดภัยดีฝูงปลาทั้งหมดรู้สึกตื่นเต้นกับข่าวนี้มากทั้งหมดต้องการจะไปยังสระบัวแห่งใหม่นี้จากนั้นนกกระเหรี่ยงก็พาเจ้าปลาไปทีละตัวทีละตัวเมื่อไปถึงสระบัวเจ้านกกระเหรี่ยงก็จะบินผ่านสระไปอย่างต้นไม้ปล่อยเจ้าปลาที่คาบมาลงที่พื้นแล้วจิกกินปลาจนตายจนกระทั่งกระดูกของพวกมันเกลื่อนกลาดอยู่ตามพื้นแล้วเจ้านกกระเหรี่ยงก็บินกลับไปเพื่อบอกกับปลาที่เหลือว่าเพื่อนปลาของพวกเขามีความสุขขนาดไหนพร้อมทั้งถามอีกว่าอ้าวตัวไหนจะเป็นตัวต่อไปล่ะในที่สุดหลังจากนกกระเหรี่ยงจับปลาไปกินจนหมดแล้วมันก็กลับไปที่สระเดิม
มองเห็นปูตัวหนึ่งหลงเหลืออยู่จึงถามปูขึ้นว่าท่านปูเราพาปลาทุกตัวไปที่สระบัวใหญ่หมดแล้วพวกปลามีความสุขกับบ้านใหม่มากมาเถอะเราจะพาท่านไปด้วยปู่จึงพูดขึ้นว่าแล้วท่านจะพาเราไปอย่างไรนกกระเรียนตอบว่าใส่ไว้ในจะงอยของปากเราเหมือนที่ทำกับปลาทุกตัวนี่แหละปู่ใคร่ครวญคิดดูและเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่นกตัวนี้จะไม่ได้พาปลาไปยังสระบัวจริงๆแต่หากมันต้องการจะพาเราไปจริงๆมันก็คงจะดีมากๆเลยเราต้องหาวิธีที่ฉลาดกว่าเจ้านกนี้ปู่จึงตอบไปว่าถ้าท่านคาบเราไว้ที่ปากอาจจะทำเราร่วงลงมาได้เราเป็นปูมีกล้ามที่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าท่านเอาอย่างนี้เถอะท่านเราจะใช้กล้ามนี้หนีบคอท่านไว้แล้วไปกับท่านนกกระเรียนมืดบอดไปด้วยความโลภและความปรารถนาอยากจะกินปูจึงไม่สงสัยหรือเอะใจเลยสักนิดว่าปูกำลังหลอกล่อตัวเองอยู่นกกระเรียนพาปูไปที่สระน้ำและเขาก็ทำเช่นเดียวกับปลาตัวอื่นๆคือไม่หยุดที่สระมันบินข้ามสระแล้วมุ่งตรงไปยังต้นไม้ปู่พูดขึ้นว่าเราเลยสระแล้วนะทำไมไม่ปล่อยเราลงไปล่ะนกกระเรียนตอบว่า เจ้าปูโง่คิดว่าเราเป็นทาสรับใช้ที่จะพาเจ้าไปในที่ที่ต้องการหรือเราจะกินเจ้าเหมือนกับที่กินเจ้าปลาโง่ทั้งหลายปูหนีบคอนกกระเรียนอย่างแรงแล้วพูดว่าเจ้ากินปลาทั้งหลายนั่นได้ก็เพราะพวกมันโง่แต่ข้าไม่โง่หรอกนะเจ้าจะไม่มีโอกาสได้กินข้าหรอกเพราะข้าจะเป็นผู้ลงมือฆ่าเจ้าเองเจ้าสิโง่ไม่รู้สักนิดเลยว่าถูกข้ากำลังหลอกอยู่แล้วปูก็หนีบคอนกกระเรียนแรงขึ้นแรงขึ้นจนนกร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดรู้ซึ้งถึงความโง่ของตัวเองโอ้ยได้โปรดเถอะท่านปูกรุณาไว้ชีวิตข้าด้วยโอ้ยข้ายอมทุกอย่างแล้วปูจึงสั่งว่าถ้าอย่างนั้นก็จงพาข้ากลับไปที่สระตามที่เคยสัญญาไว้สิดังนั้นนกกระเรียนจึงพาปูไปที่สระด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสแต่ก่อนที่เจ้าปูจะปล่อยนกไปมันบีบคอนกกระเรียนอย่างเหี้ยมโหดเป็นครั้งสุดท้ายปลิดชีวิตนกกระเรียนจนตายคาที่ที่ต้นไม้ใกล้ๆนั้นรุกขเทวดามองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและได้พูดขึ้นว่าผู้ใช้สติปัญญาเพื่อเอาเปรียบผู้อื่นผู้นั้นจะต้องได้รับผลกรรมของตนผู้นั้นจะตกเป็นเหยื่อให้ผู้อื่นหาทางหลอกเช่นเดียวกับนกกระเรียนที่ถูกปูหลอกนี้พระพุทธองค์ทรงสรุปเรื่องนี้โดยเทศนาว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระจีวรวัฏฏกะผู้มีเล่ห์เหลี่ยมถูกพระช่างจีวรหลอกในอดีตชาติก็เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วในเรื่องนี้พระจีวรวัฏฏกะคือนกกระเรียนพระช่างทำจีวรคือปูและเราตถาคตคือรุกขเทวดาผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างหวังว่าคุณได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความสนุกคลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป